เปลี่ยนลุคให้น้องพีพีนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในการถ่ายแปลรัก2นะครับก็ตั้งใจไว้ว่าทำเป็นแดงแบบเป็นแดงเพลิงแดงสดๆเพราะว่าอยากให้มันเห็นชัดๆยิ่งพอถึงเวลาพอไปอยู่ในซีรีส์ปุ๊บเนี่ยอยู่ในแสงแบบไหนนะก็ยังเห็นว่ามันเป็นหัวแดงอยู่ต่อให้เราเปลี่ยนแปลงมากขนาดไหนภายนอกอะแต่ข้างในเราก็ยังเหมือนเดิมแล้วก็ยังรักเขาเหมือนเดิมโรแมนติกอะว้าวเดี๋ยวเต้าตุ๊กไก่ตอนแรกที่เราคุยกันเราก็คุยกันอยู่ว่าที่จริงมันจะเป็นผมสีอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตัวพี่มีนเขาเลือกสีแดงไม่ใช่ห้องนั้นเขินเลยดูดิเขินอะไม่มั่นใจตอนแรกที่เราแบบได้ยินโจทย์ว่าเราต้องทำสีผมนะเราก็รู้สึกว่าก็ดีนะเหมือนแบบเป็นการเปลี่ยนลุคไปแบบในตัวด้วยแล้วก็เหมือนเวลาแบบไม่มีกองอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปถ่ายรูปเล่นได้มันก็สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆมันลำบากมากเลยนะแบบนี้มันอยู่ได้นานแค่ไหนวะเดียวนี่สระตอนเช้าไปรอบนึงก็น่าจะอยู่ได้ประมาณเขาบอกสัปดาห์นึงเติมครั้งนึงอะก็สระอีก2 รอบก็ไม่สีแหละ2-3 รอบเหมือนตัวคาแรคเตอร์โอเอ๋วเองเนี่ยครับกับกลุ่มเพื่อนก็จะมีนิวเนาะน้องนิวที่เล่นเป็นอู๋ในเรื่องอย่างเงี้ยครับเขาจะมีการเปลี่ยนสีผมทุกชั้นปีเลยตัวโอเอ๋วอย่างเงี้ยมันก็มีความสนใจในด้านนี้ด้วยแล้วก็อยู่กับกลุ่มเพื่อนเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบตามเพื่อนไปอะไรเงี้ยไปบ้านเลยเขาสีผมมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามองอีกคนหนึ่งกลายเป็นอีกคนหนึ่งได้แสดงออกให้เห็นถึงความกล้าบางอย่างของโอเอ๋วเหมือนกันเราก็เลยเลือกใช้สีผมมาเป็นการแสดงออกให้เห็นว่าโอเอ๋วเขาเปลี่ยนแปลงไปสุดๆแล้วนะไปดูละครมาเหรอละครลงเล็กอ่ะมึงไม่ชอบหรอกรู้ได้ไงว่าไม่ชอบถึงชวนมึงก็ไม่ไปอยู่ดีอ่ะถูกปะล่ะหลังจากที่เราลดความคาดหวังในตัวเอ๋วว่าจริงๆแล้วเราจะต้องเป็นเหมือนเดิมตลอดไปเราก็เดินตามความฝันของเราโอเอ๋วก็เป็นตัวของตัวเองเต็มที่เหมือนไม่ได้ยึดติดกับสิ่งที่ว่าเราจะไม่เปลี่ยนแปลงกันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้มึงเรียนหนักไหมจะมีเวลามาทำหรอละครที่มึงเล่นทั้งทีอะยังไงกูก็อยากช่วยไม่ว่าข้างนอกเราเปลี่ยนไปขนาดไหนไม่ว่าเราจะอยู่กับกลุ่มเพื่อนใหม่เราเรียนที่ใหม่แต่ว่าอย่างเดียวเลยที่ตัวโอเอ๋วไม่เปลี่ยนก็คือเขาก็ยังรักแล้วก็แคร์เตะเหมือนเดิมเหมือนตลอดที่ผ่านมาเนี่ยครับความหมายของปีศาจคือจ่ายก็จะเริ่มสำคัญมากขึ้นจ่ายก็จะเริ่มทำละครดีเซลซึ่งเอาเต๋มาเล่นเป็นพระเอกลองเติมความหมายในทุกการกระทำของเราดูนะตัวละครจ่ายเป็นรุ่นพี่ของเต๋แหละคือมันเป็นคนประเภทแบบดูเผินๆก็เหมือนปกติแต่เหมือนกับมีกำแพงบางอย่างที่เราไม่เห็นตัวตนที่แท้จริงบางอย่างของเขาภายในจุกันสักประมาณประมาณหนึ่งก็เอาทำฟิลค่ะอาจจะแปะแก้มอะไรเงี้ยสักอย่างที่มันดูเป็นแฟนกันขึ้นมาจริงแต่ขยับไปต้นบทจ่ายนี่ก็จะได้พี่โอบมาเล่นนะครับก็จริงๆพี่โอบก็เป็นคนที่ในบริษัทก็จะเป็นคนที่เราก็จะเล่นกับเขาเฮ่ฮาแบบเป็นแบบพี่ชายอะไรเงี้ยแต่ว่านี่ก็คือเหมือนกับว่าเป็นการที่เหมือนกับว่าได้เข้ามาทำงานด้วยกันร่วมงานแสดงด้วยกันครั้งแรกด้วยอะไรเงี้ยหัวเราะอาร์ตมองหน้ากันก็จะฟีลลิ่งป่ะแบบหัวเราะสิ ไม่ใช่ ถ้าอย่างเงี้ยหัวเราะได้เลยยิงมันเราจะทำไงดีครับผู้กองจัดการมัน ยิงมันเลยแคทเธอรีนปิ้วเรื่อง
สำรวจประสบการณ์ความทรงจำของมึงนะ ถ้ามึงจำไม่ได้แล้วอะกูยังมีวิธีอื่นนะ วิธีอะไรวะ สร้างอันใหม่ทับไปเลย จำรายละเอียดมาด้วยนะ กูสอนไปหมดแล้ว เต๋อะเขารู้สึกว่าโอเอ๋วเปลี่ยนไปความรู้สึกของสองคนเนี้ยด้านความรักมันเปลี่ยนไปแล้ว เรื่องเซ็กอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ทำมานานแหละแล้วพอเต๋ต้องไปเล่นเลิฟซีนในละครของใจก็เล่นไม่ได้ใจก็เลยรู้สึกว่าตัวเองก็มีแฟนก็จงไปค้นจากแฟนตัวเองซะเล่นช้ากว่านี้นะทั้งเต๋ทั้งโอเอ๋วเลยค่อยเต๋ก็เลยเอาโจทย์เนี้ยไปทำกับโอเอ๋ว ปิดครับ กล้องแอคชั่น ไม่กลับไปนอนหออยากนอนกับมึงมากกว่า ช่วงที่พอพูดกันเสร็จแล้วเขานอนต่อใช่ไหมแล้วเขาจะนอนไปก่อนที่เราจะเอามือไปรูปตามหน้าเขาอะเราก็มองไปก่อนก็ได้นะ มองจนรู้สึกว่าอยากจะลูบอะค่อยลูบเทคน้ำหน่อย เอาตัวหัวเตียง ก็ลูบ เอาตัวหัวเตียงฝั่งนี้กัน ก็อันดับที่เราคิดถึงที่เราถ่ายไปมันมีอะไรบ้างมันมีมือไปจับหลังเขา ซ้อมเลยแล้วกันสมมติจูบปุ๊บเข้าอย่างนี้ อาจจะไม่ถึงขั้น ไม่ถึงขั้นนี้อย่างนี้กึ๊กอย่างนี้กึ๊กอย่างนี้ เจอท่านหนึ่งเข้ามาลาพริกไปอย่างนี้ได้ไหม โอ้ยก็ได้โอ้ยก็ได้ แล้วพริกกลับมา ก็พลิกกลับสู้กันไปสู้กัน เพราะเขาพลิกกลับมาแล้วผมพลิกกลับมา เออใช่ เคลียร์นอกเงียบนะพร้อม and action ระหว่างที่มีเซ็กครั้งนี้มันเลยตัดสลับไปกับภาพของการมีเซ็กครั้งแรกที่เหมือนกับเต๋มันค่อยๆรีคอร์ขึ้นมาได้ ถึงนี่แล้ว น้ำมันสูงขึ้นมาก ย้ายขึ้นข้างบนเลยค่ะย้ายขึ้นข้างบนเลยไปตรงสนามหญ้าหน้าบ้าน ก็แก้ปัญหากันที่ทำชายหาดปลอมขึ้นมาเลยก็คือ เอาผ้าใบมาปูข้างบนส่วนที่โพสหายแล้วก็ให้ทีมอาร์ตแบบขนทรายมาเทใส่ ถ้าถ่ายแบบแคบๆหน่อยก็จะรู้สึกว่าก็ยังอยู่บนหาดอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เห็นเลย ต้องดีเดี๋ยวรอแป๊บนึง ครับ ในผมถ่ายตัวไม่จับ ได้เลยโอเอ๋วเป็นคนถอดเขาก่อนเนาะ แล้วผมถอดเขาไงเป็นอย่างนี้เหรอ ไม่ หรือว่าอย่างนี้เลย กไปเลย ไปได้ไหมขอลองเดี๋ยวนะขอลองได้ไปเลยก็บีแอนแอคชั่น น้องก็เล่นกันแบบว่าเกินคาดหมาย เกินคาดมากๆโอเคผ่านแล้วแหละผ่านแล้วครับผ่านแล้วมันจะมีแบบฝึกหัดหนึ่งในเรื่องที่เป็นแบบฝึกหัดที่ทำให้เหมือนตัวละครต้องมาใกล้ชิดกัน ซึ่งเราได้ไอเดียนี้มาจากชื่อ exercise เป็นแบบฝึกหัดเหมือนกันของการแสดงจริงๆ ชื่อ concept of touch ซึ่งเขาใช้เวลาเวิร์กช็อปนักแสดงสำหรับเลิฟซีนโดยเฉพาะ มา เดี๋ยวกูเริ่มให้ก่อน กูขอจับไหล่มึงได้ปะ
ได้ กูขอจับแขนมึงคืนเหมือนกัน อืม จริงๆ Concept Test มันเป็น exercise acting ที่เหมือนกับว่าเกี่ยวกับเซ็กส์หรือว่าการแสดงความรักอะไรเงี้ยการแบบจับตัวหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่คอมฟอร์ตที่จะไปจับตัวเขาแบบเราไม่ได้ขออนุญาตเขาอะไรเงี้ยแต่เหมือนจริง Concept Test มันคือเหมือนกับว่าเฮ้ยเราขอจับแขนเธอได้ไหมเราขอจับไหล่เธอได้ไหมเราขอจับหัวได้ไหม เล่นตลกทำไมเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรา คือ ซีเรียสอะ คือมันเหมือนมันทำให้เราเหมือนกับว่า จับยังไม่ได้พูดเลยเหมือนเราจับมันครั้งแรกโดยที่เราขอแล้วอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เหมือนพอเราเริ่มจับจับขาจับอะไรมันพอเราไปเล่นจริงๆเราจะแบบรู้สึกว่าอ๋อก็จับได้เริ่มเหมือนกับว่าผมว่ามันคือการ ice breaking แหละมันคือการ ice breaking แหละ ก็มีครูเชลทำเวิร์กช็อปให้ ซึ่งในตอนเวิร์กช็อปครั้งแรกๆ เราก็เอาคอนเซ็ปต์ทันแหละมาใช้เลย ขอโทษ ตอนแรกๆยังกังวลยังเขินอาย เพราะจับไปแล้วไปคิดว่าจับแล้วมันต้องรู้สึกยังไงเขาจะรู้สึกไงไปรู้สึกแทนเขาเยอะก็ต้องแก้ไขเมื่อกี้นี้เรายังเกรงใจกันบ้างเนาะว่าเฮ้ยจะทำจุดนั้นจุดนี้ได้หรือเปล่าลองดูว่าตัดทิ้งไปว่าเฮ้ยเราไม่ใช่บิวกิ้นเราไม่ใช่โอบที่มาเกรงใจอายุเยอะอะไรกันก้าวข้ามผ่านเรื่องเพศเรื่องอายุเรื่องทุกอย่างสิ่งหนึ่งที่มันเป็นข้อได้เปรียบของการทำเวิร์กช็อปมันคือการ explore สมมติว่าเราเล่นซีนนี้แล้วเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเหมือนกับว่าซีนนี้จริงๆมันเป็นความรู้สึกไหนเรามาเสียเวลาในห้องเวิร์กช็อปเรามาลองหาความรู้สึกนั้นในห้องเวิร์กช็อปก่อนว่าเรารู้แล้วว่ามันคืออะไรเราอาจจะไม่ได้เล่นมันเหมือนเดิม 100% นะแต่อย่างน้อยเรารู้ว่ามันเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ย พร้อม ถึงแม้จะรู้ว่าซีนนี้จะทำให้คนลุมด่าเราทั้งประเทศ เราก็ต้องทำออกมาให้ได้ ผมไม่ผิดนะครับ คือบทของใจายมันจะยังไม่ถึงขั้นจูบ แต่ว่าเหมือนกับแบบฝึกหัดที่มันทำกัน 2 คนมันทำให้เต๋ค่อยๆควบคุมยับยั้งชั่งใจอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ก็นำไปสู่การจูบ คือมองหน้ากันทีแรกขำกับว่าเฮ้ยแบบเหมือนแบบกูต้องมาจูบมึงเหรอเนี่ยแบบแล้วจะมาจูบเราเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนพอเราต้องแบบมันหลุดจากสมาธิไม่ได้เลยครับแล้วเหมือนมันต้องใช้สมาธิแล้วมันต้องทำอินเนอร์ให้ได้ก่อนที่จะเข้าไปจูบเนี่ยมันเหมือนมันเล่นไม่ได้ครับกูขอจูบมึงได้ปะเหมือนเรามองเขาเป็นไอดอลมากกว่าณจุดเริ่มต้นอะไรเงี้ยแต่เหมือนกับว่าเราเห็นความตั้งใจของเขาเราเห็นความฝันที่มันชัดที่มันแรงกล้าแล้วมันตรงกับเรามันเลยทำให้เขามีเสน่ห์สำหรับเราแล้วมันกลับกลายเป็นความชอบอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ดี มึงทำได้แล้วนะจำความรู้สึกเนี่ยไว้ใช้ในซีนนะ เราอยากจะเล่าว่าสายตาดูนั้นมันเห็นภาพอะไร แต่ว่าอยากจะเล่าในแบบที่ไม่เป็น POV ให้มันจะตามั้งเหมือนแบบให้คนดูกลายเป็นบุคคลที่ 3 ที่มามองว่าคนนี้เขายืนมองอยู่ตรงนี้แล้วเขาน่าจะรู้สึกอย่างไรน่าจะรู้สึกเจ็บปวดแค่ไหนในการที่จะเห็นภาพนี้ในจุดที่เขาอยู่ตรงนั้น พอเราสนิทกันทั้งคู่มากๆอะไรเงี้ยแล้วเห็นเขาจูบกันเราก็แบบ
มันมีความแบบขำด้วยอะเพราะแบบเพราะในชีวิตจริงมันเขาคงไม่มานั่งจูบกันอะพี่เข้าใจปะแล้วแบบในซีรีส์เขาจูบกันก็แบบ รู้ได้ไงเลิกก่อนนี้อาจจะไปจูบกันมา อะไร หลาย เงี้ ที ย แล้วก็ แล้ ได้ วแบบเห็นแล้วอ้าอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยก็ขำๆครับก็สนุกดี เป็นพี่ชายสุดที่รักกันดีแหละ ไม่กล้ามองหน้าใครเลยกู เราว่า EP 3 มันเป็น EP ที่แสดงให้เห็นว่าแบบนักแสดงทุกคนเต็มที่มากๆ อย่างเช่น PP ก็คือไปทำผมมาใหม่ แล้วก็ต้องใช้ชีวิตอยู่กับผมสีเนี้ยแบบปกปิดไปอีก ไม่ดูแล้วเขิน เห็นมันตั้งแต่เห็นตั้งแต่ใส่ชุดจีน ตีกันอยู่หน้าวัดโตแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนไปไง เหมือน ใครไปกับน้อง เซอร์ไพรส์นะเพิ่งมาเห็นว่าเป็นผมสีแดงเซอร์ไพรส์นิดนึง ส่วนฝั่งบิวกินกับโอมเนี่ยก็ต้องมาเล่นเลิฟซีนกัน ซึ่งทั้งสองคนก็คือทำได้เต็มที่มากๆ ดูแล้วเราไม่ตะขิดตะขวงว่านี่คือการแสดงอะเรารู้สึกว่านี่คือความจริง เส้นเรื่องจะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์เยอะขึ้น แต่ก็ยังมีเรื่องเส้นความฝันที่ทำให้ความสัมพันธ์มันเปลี่ยนไป จริงๆก็คล้ายๆกับตอนที่เขารู้สึกกับโอเอ๋วอะที่มันกลับมาเจอกันแล้วมันมาซิงค์กันกับอะไรที่เหมือนกันหลายๆอย่างแต่คำถามสำคัญของเรื่องมันยังไม่ใช่จุดนี้มั้งสิ่งที่เราอยากจะพูดจริงๆ มันจะรออยู่ข้างหน้าที่มันต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย